สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ปากพีชาแนลนะครับกับขั้นกูตอนจบเรามาทำการข้อวอย่อคิดวิเคราะห์แยกแยะครับผมให้กับทุกท่านที่รอคอยฟังแฟนเราน่ารักมากจริงๆลูกบ้านรักแฟนเพลงเนี่ยหรอปากพีชาแนลชาวปากพีน่ารักมากคือแต่แฟนๆพลาดอย่างหนึ่งยังไงยาวเท่าไหร่ก็ฟังระวังหน้าวันจบนะคะมันจะเป็นมหากาพย์นะครับนะแห่งมหาแล้วพูดไปแล้วด้วยนะว่ายาวเท่าไหร่ก็ฟังนั่นหมายความว่าต้องฟังนะแบบโอ้โหแต่มันน่ารักมากจริงๆครับทุกตัวอักษรเนาะที่ส่งผ่านความรู้สึกมานะครับพวกเราได้รับจริงๆแล้วก็รู้สึกดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขเนาะในการชมซีรีส์หรือในการอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีความสุขมากๆหัวใจเราพองโตมากๆแล้วก็รู้สึกดีทุกครั้งที่มีการชวนเพื่อนใหม่เข้ามาเพราะว่ามันจะทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วเราอาจจะได้อะไรนะครับป๊อปที่เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเรามี subscribe ถึงเท่าไหร่นะ10,000 หรือ 20,000 ไม่รู้เนี่ยแหละมันจะเปิด10,000เราจะสามารถเปิด YouTube Community ได้เราได้คุยกันง่ายขึ้นแล้วก็สร้างหมู่บ้านขึ้นมาได้นะครับเพราะตอนนี้เรามีบ้านแล้วแต่เรายังไม่มีหมู่บ้านนะครับเนาะแต่ในบ้านไม่มีเลยนะไม่มีบ้านลงโจงเนาะอันนั้นอย่าเรียกบ้านเลยถ้าอย่างนั้นเรียกโรงนาหรืออะไรก็ว่ากันไปเถียงนาอย่างเงี้ยหรอเถียงนาเหมาะกับพวกเราเพราะเราเป็นแมวน้อยเราเป็นแมวน้อยควายน้อยกับเมื่อที่เราพูดถึงจุดประสงค์ของรายการเราเนาะแปลว่าจะส่งเสริมการวิจารณ์แบบสร้างสรรค์ใช่ไหมตรงนี้นะพอเราทำรีแอคชั่นเราทำรีแคปคบยกันเนี่ยแล้วก็มีแฟนๆกับเราเนี่ยมาทำรีแอคชั่นกับเราอีกทีนึงกระบวนการที่ครบถ้วนนะครับผู้รับสารก็คือมามีรีแอคชั่นกับเราต่อด้วยใช่ครับนะเพราะว่าถือว่าเป็นการวิจารณ์นะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนแยกตรงนี้ก่อนว่าคำว่าวิจารณ์เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าด่านะวิจารณ์คือการคิดอย่างมีเหตุผลการยอมนะครับมารองรับสิ่งที่เราคิดที่เราพูดซึ่งมันจะต่างกับด่านี่คือไม่มีเหตุผลอะไรเลยเหตุผลทุกอย่างครับเรามีหมดเลยแต่ว่ามันมีมุมมองและทัศนคติยังไงต่างหากที่มันจะสามารถมาแชร์กันกับพวกเราได้ขนาดนี้เรื่องแบบนี้แหละครับที่เราขออนุญาตนำกลับมาแชร์กันเริ่มจากควอยคิดวิเคราะห์แยกแยะที่เราจะเริ่มจากภาพรีมายของแต่ละคนดีไหมครับครับผมโอเคเลยดีไหมฮะถ้าอย่างนั้นขอเปิดหัวสวยมากต้องยกให้ดร.เจมส์เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้เป็นดร.เจมส์ก่อนเดียวแล้วคืออะไรการเปิดหัวที่สวยไม่ใช่หน้าสวยเอาไหมจะพูดถึงประเด็นของคู่ของแมนกับไทป์นะครับนะภาพที่เป็นภาพที่เลือกมาคือภาพตอนที่เขากลับมาเจอกันแล้วเนาะแล้วก็มาง้องอนกันเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มาเจอกันด้วยความบังเอิญนะครับช็อตตรงที่ผมชอบนี่คือช็อตตรงที่เขาคลายปมกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการสวมกอดกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจังหวะใช่ไหมมันน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยนะภาพตรงเนี้ยมันก็ทำให้เป็นภาพที่รีมายถึงความรู้สึกนะครับส่วนหนึ่งว่ามันมีการคลายปมในที่เกิดมาจากว่าเราได้เห็นภาพของคนทั้งสองมุมแล้วก็คือว่ามันเป็นลักษณะการเล่าเรื่องของเรื่องนี้ใช่ไหมเพราะเรื่องนี้มีการเล่าเรื่องโดยการผ่านสายตาตัวละครตัวใดตัวหนึ่งก่อนที่เราจะเห็นอีกแง่มุมหนึ่งของตัวละครตัวนั้นนะครับสำหรับเรื่องคู่ของแมนกับไทป์เนี่ยก็เห็นในมุมมองของแมนมาตลอดเนาะจนมาเห็นในตอนนี้แหละ EP สุดท้ายนี่แหละ EP ตอนจบนี่แหละว่าในมุมของแมนเองของไทป์เองเขาก็มีความรู้สึกเขาก็คิดเขาก็นึกถึงเหมือนกันนะครับนะพอย้อนกลับมาดูในเรื่องนี้มันเป็นมุมมองของไทยใช่ไหมครับเราถึงได้ถึงว่าดำดิ่งมากตั้งแต่ฉากแรกเปิดมาเนี่ยไทยคนเล่าเรื่องปิดท้ายด้วยก็คือไทยคนเล่าเรื่องเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยมุมมองเนี่ยมันมาจากไทยมันมาจากตัวละครตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าผู้กำกับก็มีการเล่าเรื่องที่ดีมากนะครับทำให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนที่จะเจอกับความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องมองทุกมุมมองมุมของไทยแล้วมามองมุมสารวัตรบ้างนะครับมองมุมของแมนแล้วตอนนี้ก็มามองมุมของไทยบ้างนะครับส่วนช็อตที่ชอบเนี่ยคือช็อตตรงที่ว่าไทป์กอดแมนนะครับเป็นการกอดแบบ2จังหวะนะครับเป็นการกอดแบบ2จังหวะแรกเนี่ยเขาเอามือเข้าไปที่แตะก่อนแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็ค่อยขยับกอดแน่นขึ้นอบอุ่นมากขึ้นนะครับใช่มันทำให้เห็นเลยว่ามันโหยหามันคิดถึงมันเป็นคนที่เราขาดจริงๆนะแล้วเรากลับมากอดเขาอีกครั้งนึงอันนี้ก็นะต้องบอกว่าจริงๆฉากที่เราอินแต่ละคนเชื่อว่ามันเป็นฉากที่เรามีประสบการณ์ร่วมเนาะนะจริงเหรอใช่ประสบการณ์เนาะของแมนกับไทป์เนี่ยที่มันประทับใจผมเพราะมันรีมายชีวิตของตัวเองนี่แหละพี่เจมบอกว่าก่อน2จังหวะใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเป็นก่อน3จังหวะที่เป็น3ชาติเลยนะ
ตึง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 เฮ้ตึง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  ไอ้ เฮ้ นี่ชักใบให้เรือเสียนั่นโจ๊กนะไอ้ออฟนะนะครับก็คือที่ชอบตรงนี้แหละมันเป็นการกอด2จังหวะเนาะแล้วว่าไม่เห็นว่ามันโหยหากันมากขนาดไหนจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะจากชีวิตจริงก็เคยเจอแหละหายไม่เจอกันมาเลยเป็นปีวันที่เขาบอกว่ากอดกันไหมขอกอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยรอบแรกตอนแรกเราก็เป็นเหมือนกับไทยนะเราแต่ว่าพอแต่ช่วงปุ๊บเนี่ยเราอยากจะกอดมากเพราะเราโหยหามากปีนึงไม่เคยได้เจอกันอีกเลยหลังจากที่แบบว่าตัดใจจะไม่เจอกันอีกแล้วใช่มันเป็นความรู้สึกจริงๆมันอิ่มแล้วขอเสริมตรงนี้นิดนึงป๊อกคิดว่าจังหวะที่แมนเขากอด2จังหวะที่2ที่เขากอดอ่ะเขาทิ้งทุกสิ่งไว้ข้างหลังอ่ะคือแบบไอ้ที่ฉันคิดว่าฉันจะไม่เจอเธอฉันจะดีขึ้นจะไม่อ่ะคือเขาเป็นอารมณ์เขายังเป็นเด็กใสๆที่แบบเขาไม่คิดเยอะอ่ะคือชอบก็ชอบกอดก็คือกอดอ่ะก็กอดพูดเลยว่าก็ยิ้มแล้วก็แบบมีขยับแบบน่ารักดีคือแบบใช่แล้วมันแมนคาแรคเตอร์ชัดเจนอ่ะไม่เขาก็ยังด้วยใจอยู่ดีอ่ะจริงเพราะไทยมันก็ไม่ค่อยชัดเจนตรงที่เราไม่ค่อยเห็นชัดเจนใช่ไหมความรู้สึกของไทยเนี่ยเหมือนไทยเป็นผู้ใหญ่กว่ามันก็อาจจะมีความที่แบบความรู้สึกเขาอาจจะแบบเอ็กซ์เพรสได้ไม่เยอะเท่าเด็กคือเด็กบางทีมันคืออยากออกไป100คือ100ไปเลยอ่ะแต่ผู้ใหญ่รู้สึกไงก็รู้สึกนั้นไงแต่ว่ากูขอปล่อยไปแค่80ก่อนเดี๋ยวอีก20เดี๋ยวกูปล่อยล็อก2อะไรอย่างเงี้ยใช่รักไปนิดนึงไม่แต่ก็เต็มที่ความพูดชอบมากแต่ก็ไม่แน่นะผู้ใหญ่บางคนก็พร้อมจะเอ็กซ์เพรสทุกอย่างนะคือรู้สึกยังไงก็ทำเลยเหมือนกันนะพี่ปอนใช่ไหมขยี้หัวกระแทกหมอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในรีแอคบางคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในรีแอคกันนะในความเป็นสายดิ่งจริงๆขอโทษจริงๆขอโทษในความเป็นสายดิ่งนะฮะก็ต้องบอกว่าพี่ปอนอินมากน่ารักขอบคุณครับมันอินมากจริงแต่ว่ามากไปกว่าภาพความทรงจำเนี้ยพี่ว่ามีอะไรเสริมมั้ยของเจมมีพอพูดถึงตรงไหนไม่แต่พอเจมพูดตรงเนี้ยก็ขอเสริมอีกนิดนึงพอพูดถึงเรื่องคู่ของแมนกับไทยแล้วใช่ไหมก็เลยอยากพูดคู่ของมินกับผู้กองด้วยฉากที่อยู่บนดาดฟ้ามันก็เป็นในมุมของที่เจมบอกว่าเมื่อเห็นความรู้สึกของอีกคนนึงแล้วก็มาเห็นกับอีกคนนึงแต่อันเนี้ยมันเห็นเข้าไปในเบื้องลึกแบบว่าเพราะบนดาดฟ้ามันเป็นที่แบบไม่เหมือนที่ลับของมินอะแล้วมันเปิดให้คนคนนี้เข้ามาเขาไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่การที่พาคนคนนึงไปในฐานลับของตัวเองอ่ะมันบอกเลยว่าฉันเปิดใจให้เธออ่ะแล้วฉากก็สวยมากนะสวยมากแล้วการเปิดเรื่องการวิธีการเล่าเรื่องอย่างที่เจมบอกเนาะนี่คือวิธีการเล่าเรื่องเนาะมันคือวิธีการเล่าเรื่องที่ขึ้นไปบนดาดฟ้ามันน่ารักมากนะกับการที่แบบว่าเอามือปิดตาแล้วเปิดแล้วสิ่งมันทำให้รู้สึกรีมายไปหลายอย่างมากที่แบบว่าพอพี่มินเอามือออกจากดวงตาของผู้กองอ่ะสิ่งที่สาดชัดเข้ามาก็คือแสงจากดวงอาทิตย์อ่ะคือแสงความเป็นจริงอ่ะแล้วมันอยู่บนดาดฟ้ามันทำให้รู้สึกได้เลยว่ามันแบบคือแล้วซีนนั้นน่ะมันเป็นความโชคดีมากๆนะครับกับการที่แสงพระอาทิตย์แยงตาผู้กองพอดีในขณะที่ผู้กองกำลังพูดถึงว่าเขาบอกว่าเขาติดแบบเขาไม่ได้ติดตรงแต่จริงๆแล้วไม่ได้ติดในขณะที่มินรู้อยู่แล้วคือความเป็นจริงมินรู้อยู่แล้วแล้วมันพาเขามาในสถานที่แบบนี้มันโอ้โหวิธีการเล่าเรื่องมันสุดยอดนะสวยมากนะแล้วมันทำให้เห็นได้เลยนะครับว่าแบบว่าการยอมให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวมันมีคุณค่ามากเหลือเกินแล้วมันก็ไม่ใช่แค่เข้ามาอย่างเดียวนะมันเข้ามาแล้วปลอบประโลมกอดปลอบประโลมกันด้วยภาพข้างบนที่มันเกิดขึ้นคือภาพไกลๆที่พอมองแล้วคือแบบมนุษย์มันตัวเล็กมากอ่ะมนุษย์มันตัวเล็กมากเมื่อเทียบกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่อ่ะนี่คือความเป็นจริงที่สุดที่มึงควรจะยืนอยู่ด้วยกันแต่มึงอย่าลืมนะว่าที่มึงยืนอยู่อ่ะกูพร้อมเสมอที่จะให้มึงเข้ามาร่วมนะมันคือแบบโอ้โหมันสวยมันงามมันรู้สึกแบบโอ้มนุษย์ human can against nature จริงๆเนาะใช่ป่ะในมุมภาพที่พี่ป๊อปบอกมุมภาพเนี้ยในฉากเนี้ยสวยมากด้วยความที่เนาะสวยเหลือเกินมันจะมีสโคปให้เขาถอยหลังมาแล้วแบบช็อตแบบเอากล้องขึ้นข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นเครนก็ได้มันเห็นภาพของคน2คนกับขอบฟ้าแล้วมันเหมือนจะสื่อความเปิดใจแล้วของมินถูกไหมแล้วถ้ามองอีกด้านนึงคือเหมือนว่าความจริงในโลกนี้มันกว้างใหญ่มากจริงกับรับคน2คนแต่เนี้ยในเมื่อคน2คนรักกันน่ะเราจะพร้อมเผชิญความจริงด้วยกันไม่ว่าโลกจะกว้างใหญ่แค่ไหนมึงไปกับกูเหอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นวิธีการเล่าเรื่องของเขาเปิดมากอ่ะเปิดปลายให้ได้คิดแบบอะไรแบบคิดได้เลยคุณอยากคิดอะไรกับภาพนี้คิดได้เลยมันอยู่ที่มุมมองของคุณมันอยู่ที่ attitude ของคุณแล้วมันอยู่ที่ประสบการณ์ร่วมของคุณเลยอ่ะเขาน่ารักมากนะครับทีมงานนี้
ผู้กำกับเรื่องนี้เขาปล่อยฟรีมากให้กับผู้ชมจริงๆอันนี้คือภาพที่ก่อนที่ออฟบอกว่าจะเป็นดึงมุมสูงนะถ่ายที่เห็นข้างล่างเห็นแบบมุมกว้างก่อนนั้นตอนที่เขาคุยกัน2คนน่ะก็เลือกที่จะเลือกเฟรมที่แบบเห็นแค่ขอบนิดเดียวตรงขอบบนดาดฟ้านะแล้วเห็นคน2คนยืนอยู่แล้วที่เหลือคือท้องฟ้าโอ้โหมันเหมือนกับมันปลดปล่อยนะมันปลดปล่อยอารมณ์เรามันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคู่นี้มันเคลียร์แล้วมันก็เหมือนกับท้องฟ้าที่มันไม่มีอะไรมาขวางนั่นเรามองจากพ็อปเสริมจากพ็อปเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยการที่ใช้ภาพในมุมที่มันเป็นมุมแคบเนาะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็กลายเป็นมุมสูงแล้วก็ขยายออกให้เห็นภายนอกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นส่วนที่เหมือนกับว่าการที่เราพูดเมื่อกี้แหละว่ามินน่ะพาเขาเข้ามาในฐานลับของตัวเองเนาะขอเรียกคำว่า Secret Garden แล้วกันซึ่งเราจะใช้กันบ่อยมากในการวรรณกรรมหรือว่าหนังอะไรเงี้ยใช่วรรณกรรมหรือหนังอะไรเงี้ย Secret Garden ของเขาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลเมื่อเราได้เห็นภาพกว้างออกไปใช่ไหมครับเพราะว่ามันใช้ทั้งมุมกล้องนะมันใช้ทั้งแบบว่าภาพของขนาดของภาพสีของท้องฟ้าในการสื่อความหมายสเปซที่เขาปล่อยทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างสวยจริงของเจมเคลียร์เนาะป๊อปก็เลยคิดแบบคิดถึงฉากต่อไปที่แบบเป็นของป๊อปที่ป๊อปชอบเพราะว่าในขณะที่คู่นี้เลือกที่จะแบบว่าเรา2และท้องฟ้าอันกว้างใหญ่คือเป็นแบบว่า men against nature วิธีการเล่าเรื่องเนาะน้องก็ตุยเราเดินเข้าห้องเก็บของโอ้ชัดใจถอดสร้อยไอ้ตรงที่เห็นเก็บของมันก็นะมันเราก็ช้ำชอกกันไปกับน้องโดยเฉพาะที่ฉากถอดสร้อยคือการถอดสร้อยมันเหมือนกับซิมโบลิกที่แบบเราหยุดกันแค่นี้เถอะแต่อีที่ป๊อปชอบจริงๆมันเลยหลังจากฉากถอดสร้อยออกไปพอถอดสร้อยเสร็จปุ๊บกำลังจะเดินออกจากห้องแล้วก็หันไปมองในห้องในขณะที่เลือกที่ใช้มุมภาพที่จะแบบมองตามน้องกระตุยไปน้องตาม มองตามไปแบบนี้กล้องแพนไปปุ๊บเสร็จปุ๊บกล้องมาจับด้านหลังต่อแล้ววนอีกครบ360องศาไม่มีคำพูดใดๆเลยนะแต่มันบอกให้เรารู้ว่าเฮ้ยต่อให้น้องกระต่ายถอดสร้อยวางแล้วก็เหอะสารวัตรก็ยังอยู่กับเขาตลอดอ่ะในรอบมุมในทุกมุมทุกตรงไหนหันไปมันก็คือสารวัตรอ่ะถึงบอกว่าเฮ้ยพอเทียบกันคน2คนนั้นคือแบบท้องฟ้ากว้างใหญ่มีเรา2อันนี้ห้องแคบๆมากฉันจะหนีจากเธอแล้วฉันอุตส่าห์เลือกจะวางแต่เธอก็อยู่ในแบบ360องศาของฉันไม่ว่าฉันจะไปไหนก็เหอะแล้วถ่ายดีมุมกล้องตัดต่อก็ดีนั้นมันสวยมากป๊อปมันสวยมากมันอิมแพคมันแบบโอ้โหคือสลัดภาพในหัวออกไปไม่ได้หรอกไม่รู้จะความรู้สึกไหนก็ตามอันถ้าสมมติว่าข้างนอกมันคือเนเจอร์จริงๆของเขาอ่ะอันนี้ก็คือความรู้สึกเลยนะคือ men against feeling เลยนะคือแบบ inside feeling เลยนะแบบโอ้โหมันคือแบบมันไม่สามารถปฏิเสธได้เลยปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วคือความจริงแล้วมัน impact มากนะมันส่งผลมากกับความรู้สึกที่มันทำให้คนเราอ่ะย้อนกลับไปดูประสบการณ์ชีวิตตัวเองเนาะประสบการณ์ร่วมคุยได้ไหมเนาะคือประสบการณ์แบบนี้ลองคิดถึงนะครับว่าแบบน้องรักสารวัตรมากนะทายรักสารวัตรมากนะความอาวรณ์ในการเก็บของความอาวรณ์ในการทิ้งเวลาตรงนั้นอยู่ในห้องแล้วก็พยายามจะเก็บเกี่ยวความรู้สึกในทุกองศาเอาติดตัวไว้ต่างๆนานาที่มันแสดงออกผ่านเทคนิคภาพผ่านเทคนิคการแสดงของน้องการยืนตัวเหี่ยวๆในห้องแบบนั้นมันรีมายอ่ะแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีประสบการณ์ที่แฟนถอดแหวนทิ้งไว้ให้เราถอดแหวนทิ้งให้หรือใส่ข้อมือมันโดนหมดเลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันคือมุมมองของทายนะแล้วลองนึกภาพครับสารวัตรกลับมาในห้องนั้นเห็นสร้อยข้อมือที่ทายทิ้งไว้อ่ะนะมันจะเจ็บปวดขนาดไหนเนาะเพราะถ้าเราดูตอนที่รีแอคเราจะเห็นแล้วว่าพี่ปอนรู้สึกแบบเจ็บปวดมากซึ่งต้องย้อนกลับไปรีแอคนิดนึงนะครับเพราะว่าผมชอบเจ็บปวดอยู่ชอบ2อย่างนะครับตอนรีแอคเนี่ยเพื่อจะรีมายรีแอคนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ดูรีแอคชั่นของเราแล้วนะครับก็คือตรงนี้เราก็จะเห็นว่าพี่ปอนเนี่ยจะแบบว่าโกรธมากโมโหมากที่น้องเอามินเข้ามาในบ้านเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวใช่ไหมครับส่วนตรงนี้ผมก็นึกถึงป๊อปด้วยตรงนั้นน่ะคำศัพท์ของป๊อปที่ชอบมากนะครับว่ากำไรสร้อยข้อมือเนี่ย
มันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายสิ่งที่ยึดเหนี่ยวสิ่งสุดท้ายมันเป็นโวแคปของป๊อปที่ตอนป๊อปรีแอคก็เลยบอกว่าเนี่ยที่บอกว่าเพราะฉะนั้นขอส่งตรงนี้ให้พี่ปอนว่าทำไมตรงนั้นพี่ปอนถึงรู้สึกแบบมันเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอกับการที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ประสบการณ์ตรงหรือเปล่าน่าจะตรงหลายๆเรื่องเลยล่ะคนเนี้ยไม่คือทุกคนลองกลับไปย้อนมองดูตัวเองนะคือใครบ้างที่เราจะปล่อยให้เข้ามาใน Secret Garden ของเรามันเคยมีไหมครับว่าพื้นที่เล็กๆตรงเนี้ยคืออยู่ในบ้านต่อไม่มีห้องของตัวเองก็แล้วแต่นะขอพื้นที่เล็กๆตรงเนี้ยเก็บไว้เป็นส่วนตัวของเราเองแล้วเราพร้อมมากเลยที่จะให้คนที่เรารู้สึกดีเข้ามาอยู่ในพื้นที่แบบเนี้ยมันเหมือนมินกับผู้กองเลยครับแต่ตอนนี้มันคืออย่าลืมนะว่าพื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ของสารวัตรกับทายไงการให้คนอื่นเข้ามาโดยคนอื่นที่ใจตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคิดไม่ได้ซื่อกับเราไม่ควรเนาะไม่โอ้ยังไงคือมันไม่โอ้นะมันคือควรจะแบบให้รอข้างล่างก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันคือเข้าใจความเป็นมินนะครับกับการที่แบบว่าอยากซัพพอร์ตน้องซึ่งเรามารู้ตอนหลังตอนสายตาที่มันเปลี่ยนไปแต่ขอโทษจริงแต่ตอนนั้นไม่ต่อให้รู้แล้วก็ตามเราก็คงรู้สึกอย่างนี้อยู่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาใช่ไม่ใช่ที่ของคนที่แอบมีความรู้สึกดีๆกับทายแล้วเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของทายกับสารวัตรน่ะเรายอมไม่ได้ใช่คือที่ปอนพูดมันทำให้ทุกถือว่าคำหนึ่งว่า private zone มันจริงๆมันก็คือ safe zone ของเรานะ private zone นะมันคือ safe zone ของเราอะไรอย่างเงี้ยพอที่ปอนพูดถึงมินตรงเนี้ยนะครับก็อยากจะเสริมตรงที่ส่วนของมินเนาะเมื่อกี้ตอนที่ป๊อปบอกว่าน้องมาเก็บอันนู้นเก็บของเก็บข้าวเก็บของแล้วก็มองต่างๆมีความอาลัยอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มินเองได้เห็นแล้วก็ได้รับรู้แล้วว่าตัวเองถึงแม้ว่าจะอยากจะให้มันไปไกลกว่านี้แต่มันก็ไปได้แค่นี้แหละไม่ใช่ว่าหมดหวังนะแต่ก็มันยังมีหวังนั่นแหละยังหวังต่อไปแหละแต่ว่ามันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วต้องบอกว่าแต่มันก็คลี่คลายอย่างที่เจมบอกจริงๆตรงที่แบบว่าเขาเลือกที่จะถือของออกไปแล้วก็ปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวในห้องปล่อยให้น้องได้ใช้เวลาของน้องเองอันนี้ถือว่าขอบคุณมินมากให้น้องได้เทคโมเมนต์ของตัวเองเนาะใช่ไม่งั้นพี่ป๊อกก็จะไม่มีแบบว่ารีมายซีนนี้โจ้แต่ไม่ไหวจริงๆตอนที่แบบเข้ามาในห้องนั้นไม่ไหวจริงๆอย่างผมเสริมไปอย่างหนึ่งในฉากนี้ด้วยความที่ห้องมันคือห้องเดิมทุกอย่างสีแสงเหมือนเดิมหมดนะแต่แบบความรู้สึกมันคนละความรู้สึกเลยมันหม่นเลยใช่อันนี้อาจจะไม่ต้องใช้แสงมาช่วยแต่เอาอารมณ์ของนักแสดงคืออารมณ์ของทายจริงๆแสงมันช่วยนะแสงมันช่วยมีอารมณ์แต่อารมณ์ของทายมันหลีดไปแล้วไงว่าเราต้องหม่นน่ะแล้วน้องก็เล่นได้ดีในการเทคไทม์ในการหยิบของแต่ละอย่างในการที่จะอาวรeverything ทุกสิ่งอย่างในนั้นในความคิดและออกมาเป็นท่าทางออกมามันทำให้อวนตรงนั้นมันแบบอันนี้มันก็เป็นใน direction way นะหมายความว่าคือผู้กำกับเขาคิดแล้วว่าเขาจะกำกับทายในลักษณะนี้คือการแสดงให้ออกมาในลักษณะนี้ซึ่งโอเคเดี๋ยวพาร์ทต่อไปมันก็จะเชื่อมโยงกับของพี่แหละแต่พี่เชื่อว่าพาร์ทเนี้ยพาร์ทที่มันรีมายความรู้สึกพาร์ทที่มันรีมายความหลังพาร์ทที่มันรีมายอะไรแบบเนี้ยน่าจะยังมีคนอยากพูดต่อใช่เดี๋ยวผมพูดเองนะเรื่องนั้น